วันนี้เราก็จะไปขี่รถเล่นอีกตามเคยวันนี้จะไปภูเพกจังหวัดภูเพกเหรอ พระธาตุภูเพกยังไงต่อหลังจากพายุเข้าที่สกลนครวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสน่าแก่การขี่รถเล่นมากไปทางไหนวะตรงเอาสายชาร์จมาไหมทำอะไรทำอะไรฝากติดตามวันที่ 26 27เราจะไปเมืองการกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมืองการไม่ใช่เมืองการกาญจนบุรีไม่ใช่กาญจนบุรีนะฮัลโหลไปว่าทางขามผมนี่เป็นคนจอมขี่หลงทางชมบรรยากาศไปยาวๆครับเป็นร้านกาแฟชื่อบ้านภูเพกอะอยู่สกลก็เพิ่งรู้วัดพระธาตุภูเพกเลี้ยวซ้ายทำไมไม่เคยมาทางนี้ที่น่ะใช่
อย่างกับมหาวิทยาลัยวิทยาลัยอ๋อ55ฮัลโหลทำไมผมไม่เคยมาทางนี้อันนี้ไม่ใช่ ยังไง ตอนนี้ทำอะไร หาข้อมูล ข้ามนอะไรครับ ฮัลโหล เอาเลย เอาอะไรเอาเยอะๆครับ สายอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มันจะเที่ยงนะไม่สายแล้ว ยังไม่ กี่โมงแล้ว ยังไม่11 โมง ใช่เหรอ ไหน ก็เปลี่ยนเอ้า หมดไปครับการละเวลาที่ผ่านมา ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นไง อ่ะพายกระเป๋า ฮะ หนักชิบหาย ไปได้ยังครับ ป่ะ เธอ ไปค่ะ ไปไหน ขึ้นบนภูเขากัน เฮ้ย อ๋อ ขึ้นทางไหนวะ ทางโน้น ใช่ เพราะนั้นต้องทำขับรถขึ้นมา ไปจอดตรงข้างบนตรงนี้ อืมว่าไปนั่นเลยแล้วขับขึ้นไปได้ไหม รถยนต์อะไรนั้น เราจะได้มอเตอร์ไซค์ก็ต้องได้ มันก็ได้ ได้นั่นแหละนี่ไงขับไปไหมล่ะ ไปขับมา หมวกด้วยล่ะ จำที่คือได้ส่งไป นั่นน่ะสิ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะก็ไปเอารถมอไซค์เพื่อที่จะขึ้นไปจอดตรงโน้นจะได้ ไม่ต้องเดินไกลมาก อะไรเนี่ยจะเป็นหวัดนะเนี่ย ตัวก็เป็นตลอดชีวิตอยู่แล้วแพมตัวก็ต้องเอามาเก็บทำไมกันจะเดินเหรอเอาไว้นี่ เอ้าแล้วตอนนั้นมาทางไหนอ่ะนี่นะคะกำลังจะขึ้นไปจอดให้ใกล้ที่ขึ้นทางขึ้นที่สุดนะคะมีร้านขายของนะคะมีของผลไม้ดองด้วย
นี้นะคะเราก็จะขึ้นภูเพกที่มีบันได491ขั้นแล้วก็พระธาตุภูเพกเนี่ยมีตำนานเล่าว่าที่นี่เนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะเพราะว่าเป็นการแข่งขันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะไปสร้างวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงส่วนผู้ชายเนี่ยจะสร้างวัดพระธาตุภูเพกแล้วก็เกิดการแข่งขันกันแล้วผู้หญิงเนี่ยก็มีกลอุบายก็คือทั้งสองเนี่ยต้องแข่งขันกันจนเสร็จก่อนที่จะเห็นดวงดาวแล้วทางผู้หญิงเนี่ยก็กลัวแพ้ผู้ชายก็เลยออกกลอุบายหลอกล่อให้มีแสงไฟอะค่ะให้ผู้ชายคิดว่าตรงนั้นน่ะคือดวงดาวก็เลยหยุดสร้างแต่ผู้หญิงก็ยังสร้างต่อไปเรื่อยๆจนผู้หญิงเนี่ยสร้างเสร็จแล้วพระธาตุภูเพกเนี่ยสร้างยังไม่เสร็จไม่มีหลังคาแล้วก็ไม่มียอดพระธาตุด้วยนะคะขึ้นไปดูกันค่ะว่าจะมีลักษณะยังไงที่นี่เนี่ยมีนกมีอีกามีไอ้นั่นด้วยนะมีลิงด้วยหรือเปล่าอ่ะที่ไหนที่นี่แหละเห็นวุ่นวายกับลิงเนาะตัวเนาะแล้วไงอ่ะก็น่ารักดีเนาะอ๋อพันเดียวกันไม่ใช่โอเคทีนี้มีนกแก้วเลยนกฟลามิงโกอันนี้คือขึ้นขนาดขึ้นแค่นี้ยังเหนื่อยนี่แล้วโอ้ยอันนั้นเรายังขึ้นมาเลยกระสือผู้ทอดอยู่ที่กันแค่มีจิบเป็นไรมันมีน้ำเดี๋ยวจะพาเดินไปเมืองกาญจนบุรีต่อนี่ไงเสียงนาฬิกาขี้กระเดือนถ้าใครไม่น่ากลัวไม่ทำอะไรกูลือเลยไม่ต้องไปจับทำไมไม่รู้มันมีพิษอะอะไรนะไม่มันมีพิษไหมอ่ะมีหรอกกินคือป่ามันจะตัวใหญ่กินคือบ้านกินอะไรเป็นอาหารกินอะไรเป็นอาหารกินดินนกอะไรปากกาของแฮร์รี่พอตเตอร์นกคนนกจะโบยบินเนี่ยนกอันนี้แหละคนนกอันนี้แหละไม่รู้ชื่อนกอะไรเยอะเลยอ่ะมันเป็นฤดูฝนเนาะช่วงฤดูฝนก็เลยอะไรนี่ด้วยคือถ้าก้าวแล้วถึงทางที่จะต้องเลสโกมันไม่ขดอ่ะไม่ค่อยกลัวสงสัยจะชินกับคนที่มีขดแล้วเหรอขดแล้วไม่ถึงไหนเลยไม่ถึงชั้นแล้วเราก็ไปมานานแล้วนะเราไม่ได้เตรียมร่างกายก่อนชั้นนะคะข้างบนเนี่ยสวยมากมองมาข้างล่างมันจะมี
ไม้ข้างบนสุดเลยชั้น7เฮ้ยตัวเองยาดมอยู่ในกระเป๋ารถเอามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวไม่เตรียมของ ยาดมมา2 อัน เปล่ารถมาเลย ในกระเป๋ารถหมดเลย เตะเอาไว้ Run. เราจะพักชั้นละพักเดี๋ยวเราเอาน้ำมากินเนื้อปลาเก๋าใหญ่ ตอนนี้รถเหรอ เอามาเว้ยกระเป๋าใหญ่หนทางยังอีกยาวไกลทีนี้น้ำคือสิ่งสำคัญมัดผมก่อน พวกเรายกเลิกทันไหมครับ ในทางเรามาถึงนี่ละถ้าใครกลัวกิ้งกือเนี่ยมาไม่ได้เลยนะเนี่ย เยอะมาก กิ้งกือยักษ์ พี่รอตรงนี้ไปก่อน ไม่ได้ นั่งข้างกระเป๋า ไม่เอาน่ะ ลงข้างไหน ลงทางเดิม ลงมันจะสบายกว่า ไม่สัมพันธ์กันมันในปากข้าง ก็พี่ไม่ใช่หมาพี่เป็นกระบือกิ้งกือจะเยอะมาก คอยดูนะคะว่าข้างบนเนี่ยจะคุ้มกับที่เราเดินขึ้นหรือเปล่า ชั้นที่5แล้ว เขานับยังไงเนาะ100 ละชั้นเหรอ ชั้น5กัน ถือคนเก่งมาเก่งมากอีก2 ชั้นค่ะคุณ ช่วยด้วย ชั้นบนเลยนะคะ Run.
ถึงพระธาตุภูเพกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าการก่อสร้างมีลักษณะเป็นยังไงแล้วตอนนี้นะคะพิธีกรชายของเราหายไปแล้วพี่นนท์มาดีพักก่อนเหรอค่ะเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาไปดูเราจะส่องเข้าแสงถ่ายด้านลบ ด้านลบสักหน่อยอย่าถ่ายด้านลบพูดดิ ค่ะก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่ามีอะไรบ้างบนพระธาตุต้องถอดรองเท้าขึ้นไปนะคะแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังด้วยจะบอกกับทางวัดได้ยังไงอยู่ที่นี่ โอ้ my god กินน้ำมัน ไม่คือมันเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวมาแล้วเขียนผิดแบบเนี้ย คือแบบเป็นครูภาษาไทย ยังไงบ้างคะไหวไหมอ่ะ ไปครับ พักก่อนก็ได้ให้ไหว ไปพี่ดูขี้เรียน วัดขี้กระเดือนอะไร ขี้ที่อยู่ได้แค่1 เดือน oh no ที่ปริมาณประมาณการไว้ว่าเดือนหนึ่งอะไรทำไมมันทางนี้ถึงระเบียบค่ะภารกิจของวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะคะกับการขึ้นบันได491ขั้นตอนนี้เราจะไปกินอะไรเย็นๆก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ช่อง Butter TV ด้วยนะคะ ไปค่ะ